ครับวันนี้เรามาเจอกับช่องสงคนเดิมวันนี้ฝนตกครับฝนตกหนักเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกครับว่าฝนตกแรงขนาดไหนไปดูกันครับโอเคครับเรามาดูข้างนอกกันครับตอนนี้ฝนตกครับผมจะพามาดูบรรยากาศตอนฝนตกนี่ครับตอนนี้ฝนตกดูครับน้ำท่วมแล้วตกแป๊บๆครับน้ำท่วมแล้วครับดูครับดูบรรยากาศครับฝนตกอยู่ตอนนี้ครับอันนี้ก็ท่วมครับอ่างน้ำเราครับปลาออกหมดแล้วมั้งโอ้ไม่ใช่ปลาออกจากอ่างหมดแล้วหรือเลี้ยงปลาไว้ครับไม่รู้ว่าออกหมดหรือยังครับนี่ในอ่างน้ำครับดูครับน้ำท่วมต้นมะนาวแล้วครับนี่น้ำท่วมหน้าบ้านครับดูบรรยากาศครับโอ้ยตกแทบทุกวันเลยครับเบื่อจังเลยลมแรงมากครับตอนลมแรงผมไม่กล้าออกมาถ่ายครับผมกลัวแรงจริงๆครับลมแรงมากเลยวันนี้ตกที่มันผ่านมาก็ไม่เห็นแรงนะครับแต่วันนี้ลมแรงมากนี่ครับตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกใหม่ดูครับดูท้องฟ้าครับโอ้โหยังมืดครึ้มอยู่เลยดูลมครับอันนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่ครับเนี่ยไม่เหมือนตอนตกแรกๆตอนตกแรกๆโอ้โหโคตรแรงเลยผมไม่กล้าออกมาถ่ายโอ้ดูฟ้าครับโอ้ผมกลัวฟ้าเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ครับฟ้าแรงมากเลยครับโอเคครับโอเคครับนี่ครับฝนหยุดแล้วครับนี่ครับดูโอ้โหน้ำไหลอยู่หน้าบ้านครับไหลแรงมากเลยครับวันนี้ฝนตกลมแรงมากครับที่ตกผ่านมาลมไม่เห็นแรงเลยครับคิดว่าพัดกองทรายผมหนีหมดแล้วน้ำไหลแรงพูดนี่ครับดูหน้าบ้านผมนี่ครับหน้าบ้านผมน้ำท่วมเลยครับเนี่ยครับฟ้าเขาไม่รู้ว่ามันจะตกมาอีกหรือเปล่าครับลมแรงมากเลยครับผมไม่กล้าออกมาถ่ายหรอกผมกลัวผมให้ดูแค่ตอนที่ลมไม่มีอย่าดูครับโอ้ดูท้องฟ้าโอ้ฟ้าแลบแป๊บๆใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับน่ากลัวครับนี่ครับดูทางเข้าบ้านครับเนี่ยน้ำนะครับนะครับดูครับนะครับมันไหลผ่านนี่เลยนะครับมันไหลผ่านนี่นะครับ
นะครับไหลออกนู่นเลยครับนู่นออกทางต้นมะยมนะครับนี่ในหน้าบ้านของผมเองนะครับตรงมองต้นไม้นะครับน้ำนี่ไหลผ่านหมดนะครับตายหาบนละมั่งน้ำเนื้อต้นไม้เราก็โอ้โหพูดผิดพูดถูกไปเลยเนาะผมก็ไม่ได้ลงคลิป2-3 วันแล้วครับผมก็ขอโทษด้วยครับที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปให้ดูผมก็เข้าไร่ครับไม่มีคนถ่ายให้ครับผมก็อยากจะถ่ายอยู่ครับแต่ว่าไม่มีคนถ่ายให้ผมเข้าไร่ครับเมื่อวานผมก็ไปปลูกพริกอยู่ที่ไร่ตัวเองครับก็ไม่ได้ว่าจะถ่ายให้ดูก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับไม่มีใครถ่ายให้มีใครจับกล้องให้ครับผมก็อยากถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆดูครับทุ่งนาบรรยากาศมันดีครับอาจไม่แน่ครับเพราะว่าผมต้องได้ไปไล่อีกผมอาจจะให้หลานไปถ่ายให้ครับเสาร์อาทิตย์แต่วันนี้ก็ดูนี่ครับตอนฝนตกยามเย็นเนี่ยครับโอ้ต้นไม้ผมเนี่ยโดนลมผมคิดว่าหักมาแล้วต้นมะยมผมคิดว่าหักแล้วครับลมแรงมากเลยครับวันนี้โอเคครับก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปต่อไปให้ดูอีกครับว่าผมจะถ่ายอะไรเดี๋ยวคอยดูกันครับโอเคครับสวัสดีครับ